ผมเป็นไข้40องศา นี่เลยจะเป็นไข้ตามจริงๆนะ ผมเป็นไข้40องศาส่งรูปประหลอดให้โทรไปขอลาป่วยหัวหน้าบอกหนักไหมมาทำงานได้หรือเปล่ามานั่งเฉยๆก็ได้โอเคต้องบอกเลยนะคะว่าสิทธิ์ลาป่วยเจตนารมณ์ของกฎหมายก็คือเขาต้องการให้ลูกจ้างได้พักรักษาตัวเพื่อให้สภาพร่างกายเนี่ยกลับมาปกติแล้วก็จะได้ไปทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกครั้งนะคะแล้วก็เน้นย้ำว่าจะต้องเป็นการพักรักษาตัวที่บ้านหรือไม่ก็นอนที่โรงพยาบาลไม่ใช่มานั่งเฉยๆที่ออฟฟิศแบบนี้ไม่ได้นะคะ